ทำไมเราไม่อยากรู้โทรมาทำไมว่าไม่อยากถามมาทำเป็นมีอะไรจะมาสามเป็นทำด้วยเพื่อฉันไม่ฝันชาตินานก็ไม่ชอบฟังร้องใครที่ไหนจะไปทำอะไรก็ไม่สนถ้ามีอะไรในใจที่มันร้อนรนให้เชิญจะไม่รบกวนคนอื่นที่เขารับฟังแต่มาถามยิ่งมายิ่งมาชาติไอ้คนที่ขาดไม่ใช่ฉันเป็นของไม่สำคัญมาเป็นโมชั่นไม่ใช่หรืออย่ามาจะเป็นโมชั่นไม่เดือดร้อนแต่เธอเองฉันไม่ที่เคยบอกกับฉันว่าเราจะไม่มีอะไรกันอีกแล้วคงก็เลยจะมีความของเธอก็คงไม่ต้องลืมถนนเธอ